ก็จะถามอะไรครับ ก็แบบนี้ จับไม่ได้หนูให้พี่เขาจับ ดู มี อะไร ปลาเต็มเลยปลาอะไรลูก แม่นู้นน่ะ อย่าดึงเชือกครับ เดี๋ยวพี่เขาจะพาเราวนนี้พี่พาไปไหน อู้ อะ ปลากระเบนตัวใหญ่เลยพี่ก็เห็นไหมนู่นไงนู่นมันมืดแต่มันมองไม่เห็นเห็นแล้วยังพี่ก็เห็นแล้วยัง มันมืด นี่ข้างใต้นี่มีปลามาเต็มเลยพี่ก็ครับนี่สินี่ ไหนอะ เห็นไหมลูกปลาฉลามว่ายตามพี่เกอร์เลยว่ายตามเรือเลยปลาฉลามว่ายตามเรือเลย หา นี่ปลาฉลามตัวใหญ่เลยนี่อยู่ข้างใต้พี่เกอร์มองเห็นไหมครับปลาฉลามว่ายตามเรือพี่เกอร์เลย ปลาทำเลยทำไม อู้นี่ปลากระเบนครับเร็วปีนขึ้นมาดูเร็วนี่ปลากระเบน หา ปลากระเบนนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมลูกอู้นี่ก้อนหินแม่ต้องจับลูกเดี๋ยวลูกหล่น ก็ปลากระเบน ปลากระเบนเหรอตัวใหญ่ไหมครับ คืออะไรไอ้ปลากระเบน อุ้ยอันนั้นปลาอะไรอ่ะปลาฉลามตัวเล็กลูกอู้ปลาฉลามเต็มเลยนี่ปลาฉลามทั้งนั้นเลยลูกปลาฉลามตัวเล็ก ไอ้ปลาฉลามตัวนึงไอ้ปลา ๆอันนี้ปลาอะไรคะเนี่ยอ๋ออืมแม่ปลาตัวนั้นใส่ไม่ดีเลย ต้องใส่ลูกเพราะเดี๋ยวตกน้ำจะได้ไม่จมนะคะน้ำจะได้ไม่จมลูก ปลาตัวนั้นไม่รู้ทำไมอะ 你也就被打架。โอ้ยน้ำไหลออกมา อืม น้ำไหล เอาน้ำไหลออกมาจากท่อป่ะครับ น้ำไหลไม่ทำไมอะน้ำไหลมาจากท่อทำไมอะแม่ใส่ปูนอะไรเออ เสื้อชูชีพครับดูปลาดูนี่ปลาสวยๆเลยปลาฉลาม หนูคะ ปลาอะไรลูกปลาอยู่ข้างใต้นะตัวใหญ่ ปลากระเบน ๆปลากระเบนเหรอลูก อะไรเอ่ยปลากระเบนลูกปลาอะไรเอ่ย ปลาฉลามอะไรสักอย่างเลยแหละปลาฉลามหัวก้อนหน่อยแม่ก็ไม่แน่ใจปลาเยอะจังเลยอุ้ยเอาเชือกออกมา
ไหมครับ เดี๋ยวบาดมือเขาไม่ให้จับลูกเขาไม่ให้จับเขาไม่ให้จับครับเขากั้นไว้ไม่ให้เรือไปชนลูกเดี๋ยวเรือไปชนท่อแตกนะคะนี่พี่มารอแล้วพี่มารอขึ้นเรือแล้วพี่ทิกเกอร์ลงได้แล้วพี่ทิกเกอร์ดูเสร็จแล้วดูเสร็จแล้วยังอู้ปลาฉลามพี่ทิกเกอร์ดูเสร็จแล้วยังอู้โตโตเลยเรือเรากำลังจะจอดนะคะเรือเรากำลังจะจอดโอ้ชนบ้าให้พี่ขึ้นก่อนก็ได้ปีนเลยลูกปีนไปเลยคนเก่งอึ๊บขึ้นไปเลยถ้าเด็กหล่นไปนี่ปลาฉลามกินไหมคะ ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่โดนตัวเขาจะไม่เข้ามากัดอยู่แล้วฉลามอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นข้างนอกโดนแน่นอน คนจะเกษียณแล้วต้องเข้าใจ พี่เกอร์รอแม่ก่อนครับพี่เกอร์ครับรอแม่ก่อนช่วยพี่หนีบออกรอแม่ก่อน